บอลเรือนี้ที่ไทยคมเอฟเอครับในรอบที่ 4 ครับสงขลายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสิงห์ท่าเรือครับพอเสียงการแข่งขันใน90 นาทีครับสงขลายูไนเต็ดยังเสมออยู่กับสิงห์ท่าเรืออยู่0-0ครับเ
โทษตัดสินครับ4 ประตูต่อ 3ผ่านเข้าเรียกว่าดวลกันถึงช่วงดีดาเลยครับตอนนี้อย่าลืมนะครับวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงเราแห่งนี้เวลา 18 นาฬิกาครับ